ปรืนกระจกดอกคอมีกระจกแค่นี้ไปต่อวันนี้ก็ทุกไปโคนนึงมันถ้วยโคนเลยโป่งเลยไปซุปเป็นโคนเลยมันมองไม้กระลอกมดตะง้อนี่